สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกล่องนมนะครับผมกล่องนมแลคตาซอย300มิลลิลิตรนะครับจะนำตัวนี้หลังจากการดื่มแล้วก็คือนำไปทิ้งกันทีนี้จะนำกลับมารีไซเคิลกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกล่องนม UHT กล่องนมถั่วเหลืองครับผม